สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อยซื้อขายเลขเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบางกายสมายคาหมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีนนายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ครับก็อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับจงประทานความเราะห์มัตสลามัตบะเราะกัตให้กับพี่น้องที่มาอยู่รวมกันในมัจลิสแห่งนี้นะครับตลอดจนถึงพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านนะครับเรื่องที่ทางบาโบทางเพจนะครับรบกวนพี่น้องก็ยังคงรบกวนกันอยู่เลยนะครับก็คือเรื่องที่ทางเพจก้าวให้ผ่านลุมพรางดุนยาของท่านบาโบอาซันมาละโตนะครับรบกวนพี่น้องนะครับก็รบกวนพี่น้องในเรื่องการบริจาคคนละนิดคนละหน่อยนะครับในการจัดซื้อรถโมบายนะครับเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการทำงานศาสนานะครับในการรับใช้กับพี่น้องของเรานะครับเพื่อที่จะได้สร้างความสะดวกและการสร้างความการก้าวถึงนะครับการก้าวถึงในการวิชาความรู้นะครับฉะนั้นยังรบกวนพี่น้องนะครับยังรบกวนพี่น้องช่วยกันบริจาคคนละนิดคนละหน่อยเพื่อที่จะให้สำเร็จนะครับตามวัตถุประสงค์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين berkata rahimahullah lagi yang hidup dengan hayatnya yang mendirikan 7 petala langit dan bumi ยังคงอยู่ในเรื่องของอากีดะนะครับยังคงอยู่ในหลักการศรัทธาที่เราได้พูดที่เราได้ย้ำกันอยู่นะครับมากมายไปตรงไหนเราก็ได้ยินการพูดถึงเรื่องหลักการศรัทธาหลักอากีดะก็เรียกมันมีความสำคัญมากมายถึงขนาดต้องเน้นย้ำกันทุกวันมันมีความสำคัญถึงขนาดก็ต้องคุยต้องพูดต้องตอกต้องย้ำกันนะครับเนื่องจากว่ารอซูลุลลอฮ์เองเนี่ยครับได้ทำงานดะวะห์เผยแผ่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยครับในเริ่มแรกนะครับ13 ปีที่มักกะฮ์เนี่ยก็ยังคงเป็นการเผยแผ่นะครับในเรื่องหลักการอะกีดะห์เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธาเนี่ยครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเพื่อที่จะให้ประชาชาติเนี่ยได้รู้จักคำว่าอัลลอฮ์หนึ่งนะครับ ได้รู้จักคำว่าอัลลอฮ์ตะอาลาหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ที่เรากราบไหว้นั่นอันมะอ์บูดุบิฮักกินนั่นมีคุณลักษณะเช่นไรนะครับมีลักษณะเช่นไรมีสิฟัตไหนมั่งฉะนั้นเมื่อเรารู้จักเนี่ยครับเรารู้จักได้เนี่ยสิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ในคุณลักษณะผู้ที่เรากราบไหว้อยู่นะครับนี่การอยู่ในข้อในสิฟัตต่อไปนี้มุสลิมบอกว่าberkata rahimahullah lagi yang hidup dengan hayatnya และอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นี่ยัง hidup เป็นผู้ที่มีชีวิตเป็นผู้ที่เป็นยัง hidup เนี่ยเป็นผู้ที่เป็น dengan hayatnya hayat Allah โดย sifat hayat การเป็นของอัลลอฮฺ تعالى เรานี่
เรามีชีวิตเราเป็นได้เนี่ยด้วยการที่เรานี่มีวิญญาณเรามีชีวิตเราเป็นได้นะแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเนี่ยไม่ใช่เป็นเหมือนเราจะได้คิดไปว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่เป็นก็คือเป็นมีชีวิตเหมือนเราไม่ใช่นะเรานี่เป็นได้โดยมีชีวิตวันไหนก็ตามที่ชีวิตเราออกจากร่างนั้นเราตายใช่แล้วการมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันแตกต่างกับการเป็นของเราอัลลอฮฺตะอาลาเป็นนี่dengan sifat hayatซึ่งsifat hayat ini yang mendirikan 7 lapis langitเป็นsifat yang mendirikan yakni yang menjadikan yang mendiri yakni yang menjadikan ซึ่งการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีsifat hayatเนี่ยเป็นsifat yang menjadikan 7 lapis langit เป็นsifatที่ว่ามาทำให้7ชั้นฟ้าเนี่ยมันมีขึ้นมาโดยเพราะอัลลอฮฺตะอาลามีsifat hayat sifatเป็นเลย7ชั้นฟ้าเนี่ยมันได้มีขึ้นมาด้านภูมิและก็7ชั้นดินมันได้มีขึ้นมาแต่หากว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีsifat hayatนี้รับรองทุกอย่างไม่สามารถที่จะมีขึ้นได้นะไม่สามารถที่จะมีขึ้นได้โดยเหตุนี้dengan maknaว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เอาของที่ไม่มีนั่นให้มีขึ้นมาได้ทั้งหมดmakna mengaluatkan daripada tiada kepada adaอัลลอฮ์ทำให้สิ่งที่ว่าไม่มีเนี่ยไอ้มีขึ้นมาได้เนี่ย dengan sifat hayatnya โดย sifat ของอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala lagi baqi ni makna berkakalan yang kekal lagi baqi ni ความหมายว่า baqi ni yang kekal selama-lamanya อัลลอฮ์ Subhanahu wa taala เป็นผู้ที่กากาลเป็นผู้ที่ไม่เสียหายความหมายว่ากากาลเนี่ยกาการไปจนถึงไหนไม่มีจุดสิ้นสุดอัลลอฮฺตะอาลากาการไปจนถึงไหนไม่มีจุดสิ้นสุดความหมายว่ากาการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยภายหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเสียหายหมดไม่เหลือสักอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังคงมีอัลลอฮฺตะอาลาไม่เสียหายไปจนถึงไหนล่ะไม่มีจุดสิ้นสุดในความกาการของอัลลอฮฺตะอาลาเราหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เมื่อที่เคยบอกเลยคืนก่อนว่าเรานึกไปเราไอ้สุดเรานึกไปว่าไอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ไปจบตรงนั้นในความคิดของเราคิดไปได้แค่นั้นคิดไปเลยให้ไกลที่สุดแล้วพอสุดแล้วปั๊บอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังไม่มีที่จุดนั้นความกากายนั้นความหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีจุดสิ้นสุดจุดตรงนั้นที่เราคิดไปหมดแล้วนั้นก็ยังไม่มีเลยบอกว่าอาการสติปัญญาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจได้ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ในความกาการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะdan lagi yang menjadikan segala kainat และต่อไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นผู้ที่ให้เป็นกันให้มีกันมาสักละกาอินาตมโนกาอินาตสักละมาวจูดาตของที่มีทั้งหมดกาอินาตคือของที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างก็ได้จะไม่สร้างก็ได้นะของก็เรียกกาอินาตdan segala mawjudat บรรดาของที่มีอยู่แล้วของที่เราเห็นด้วยตาอยู่แล้วเนี่ยอันก็เรียกมาวจูดาตของที่มีอยู่ทั้งหมดที่เราเห็นด้วยสายตาทั้งหมดเนี่ยฉะนั้นของทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างyang memberi rezeki akan segala makhlukot และต่อไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ยังmemberi rezekiเป็นผู้ที่ให้กันปัจจัยอย่างชีพให้rezekiกับบรรดามัคลูกอตกับบรรดาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทั้งหมดมัคลูกอตนี่คือหมดแล้วทุกอย่างแล้วอยู่ในมัคลูกอตไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ยินมลาอิกะฮ์ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียกว่ามาซิวัลลอฮ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดแม้กระทั่งอารัชเป็นสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดนะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เรียกจากอัลลอฮ์ริสกีอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่จัดสรรให้ทั้งหมด
เป็นผู้ที่ชัดสนายทั้งหมดในทุกสิ่งทุกอย่าง ini lagi alim dengan ilmunya segala makhlukat ini wujud tiap-tiap lagi alimun dengan ilmunya ilmu Allah และต่อไปเลยล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ยังได้อาลิมุนอาลิมรู้นี่ dengan ilmunya ilmu Allah ด้วยวิชาด้วยอิลมูด้วยความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งความรู้ของอัลลอฮ์เนี่ยyang meliputi bagi segala yang maujudat dan segala ma'dumat อิลมูของอัลลอฮฺตะอาลานี่ meliputi แปลว่ามันครอบคลุมวิชาไม่ใช่วิชาความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาผู้ที่รู้นี่รู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ meliputi แปลว่ามันครอบคลุม bagi segala yang maujudat ของที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยของที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ครอบคลุมหมดรู้ครอบคลุมหมดmaujudat ของmaujudatมันมีอยู่สองอย่างมันจะมีอยู่2อย่างเช่นก็เรียกว่าเป็นของกุลลียาตกับยุซอียาตกุลลียาตหมายถึงว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นก้อนใหญ่เนี่ยที่เป็นก้อนใหญ่ยกตัวอย่างเช่นอ้วตัวนึงนี่เป็นนี่อ้วตั้งตัวเนี่ยก็เรียกว่ากุลลียาตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้หัวตัวนี้นี่รู้ด้วยอิลมูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่ามันมีลักษณะปันเปื้อตัวอย่างและก็รู้ในถึงในยุซอียาตแปลว่าทุกชิ้นส่วนในการที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างเป็นหัวขึ้นมานี่มีเส้นเลือดเส้นโลหิตกี่เส้นมีข้ากี่ข้ามีหูกี่ใบมีลำไส้กี่เส้นก็เรียกยุซอียาตส่วนประกอบทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลารู้สามารถที่จะรู้แยกแยะได้ทั้งหมดเม็ดทรายในเตหน้าชายหาดก้อนหินทั้งหมดเม็ดทรายทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดกี่ตัวแมลงวันกี่ตัวยุงกี่ตัวทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาสามารถที่จะรู้ได้ด้วยแยกแยะทั้งหมดในรายละเอียดทั้งหมดนั่นก็เรียกยุซอียาตเพราะนั้นฉะนั้นทุกอย่างอยู่ในกรอบคลุมมาลิปุตีกรอบคลุมด้วยอิลมูของอัลลอฮฺตะอาลา dan segala ma'dumat ma'dumat นี่คือของที่ไม่มีนะของที่ไม่มีก็เรียกว่าอะไรก็จะไม่มีตลอดไปก็เรียกมะดูมาตแล้วก็อัลลอฮฺตะอาลาก็รู้ในสิ่งที่มะดูมาตของที่ไม่มี lagi qadirun dengan kudratnya แล้วก็เลยละอัลลอฮฺตะอาลานี่กอดีรุนอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงเดชานุภาพก็เรียกผู้ที่มีความสามารถdengan kudratnya kudrat Allah ด้วยสิฟัตกุดรัตของอัลลอฮฺตะอาลาฉะนั้นกุดรัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย atas barang yang dikenakinya kenaki Allah เป็นผู้ที่มีความสามารถด้วยสิฟัตกุดรัตด้วยสิฟัตกุดรัตฉะนั้นด้วยสิฟัตกุดรัตของอัลลอฮฺตะอาลานี่ atas barang yang dikenakinya kenaki Allah อัลลอฮฺสามารถที่จะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามจุดประสงค์ตามความประสงค์ของพระองค์กนกีนี่เราอย่าแปลว่าต้องการนะแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีสิฟัตกุดรัตกอดีรุนแปลว่าผู้ที่ทรงเดชานุภาพทรงมีความสามารถdengan kudratด้วยสิฟัตกุดรัต atas barang yang dikenakinya บนเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์เราแปลว่านั้นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นที่จะให้มีขึ้นเนี่ยฉะนั้นของที่มีขึ้นเนี่ยมีขึ้นมาได้ด้วยกุดรัตของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยความประสงค์lagi muridun yang berkehendak muridun แปลว่าผู้ทรงประสงค์ไม่ใช่แปลว่าต้องเราอย่าแปลว่าต้องการนะแปลว่าประสงค์ berkehendak นี่นะอัลลอฮฺ berkehendak นี่dengan iradatnyaด้วยsifat iradat ของอัลลอฮฺตะอาลา barang yang dikenakinya kenaki Allah ada ia barang
สิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์นั้นอะดออิโยบารังสิ่งนั้นมีสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะมีขึ้นหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์อย่าแปลว่าต้องการถ้าแปลว่าต้องการนี่มันถึงว่าแสดงว่าต้องบารฮายัตต้องพึงปิ้งต้องพึงผ้ากับสิ่งอื่นถ้าเราแปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาต้องการแสดงว่าเป็นผู้ที่อ่อนแอและก็ต้องการจากสิ่งอื่นเลยเราใช้บารกาโนแปลว่าประสงค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์ฉะนั้นสิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์นั้นฉะนั้นสิ่งนั้นนี่อะดออิโยบารังสิ่งนั้นก็จะมีขึ้นมาจากภาษาอาหรับว่ามาชาอัลลอฮ์กานะwa ma lam yasha lam yakun dan barang yang tidak dikehendaki Allah tidak dapat ada ia barang และก็สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประสงค์ให้มีนั้น tidak dapat ada ia barang ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ไม่สามารถที่จะมีขึ้นได้หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ประสงค์ไม่ให้มีขึ้นมานี่มาชาอัลลอฮ์กานะวะมาลัมยะชะลัมยะกุนนี่ก็เรียกหลักอะกีดะห์ตามแนวของอะห์ลุสนะห์อะห์ลีซุนนะห์วันญะมาอะห์สามีอุนdengan yang mendengar sami'un แปลว่าyang mendengar dengan sami'nya sami Allah dengan sama'nya sama Allahอัลลอฮฺตะอาลานี่เป็นผู้ที่ซามีอุนเป็นผู้ที่ทรงได้ยินนี่dengan sama-nyaด้วยสิฟัตการได้ยินของอัลลอฮฺตะอาลาเรานี่เราได้ยินด้วยอะไรล่ะเราได้ยินด้วยหู ลองหูนวกเลยแต่บางทีไม่ใจไม่นวกแบบนี้แต่ว่าพอก็หรือว่าบางทีเราก็เรียกว่าเราจดจ่องอยู่กับสิ่งหนึ่งนี่เปือนมาตุกในรูแล้วก็ยังไม่ได้ยินเลยบางทีอันเรานะเราได้ยินโดยหูโดยภาษาสัมผัสของหูลองหูนวกเนี่ยไม่มีทางได้ยินคนหูนวกกันไม่มีทางได้ยินนะหูนวกเสร็จแล้วจบเลยเปิ้นได้แม่กับเราแล้วนั่งยิ้มหวานเลยเมื่อแต่นู่นเตียงมาเราแต่เดียวตาว่าไปแรงนั่งกลางเพลงในตาล็อกตัวนี้กิดกูกันว่ะกิดกูกันตานั่งล็อกถึงกันนี่ก็นั่งเหลือกเลยรู้ว่าเจ้าเลยก็มากิดมีคนมากิดอ้วแต่แตกอยู่มันลกเลยมันว่าจะว่าลกไม่ได้ยินอ้วแต่แตกอยู่เหมือนไม้ก็มาปลุกกันรบบานมันรับอยู่ก็มาเรียกกันรบบานนี่นู้แต่อ้วแต่แตกอยู่นั่นมันไม่ได้ยินต้องก็ช่วยเพื่อนให้บอกว่าลกแล้วอันนั้นเราได้ยินโดยหูล่ะเราได้ยินโดยหูพอหูนวกจบแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ไม่ได้ยินโดยหูได้ยินโดยสิฟัตซามะได้ยินโดยสิฟัตการได้ยินของอัลลอฮฺนะบาซีรอนyang melihat เป็นผู้ที่เห็นนี้ dengan basarnya basar Allah ด้วยสิฟัตการเห็นของอัลลอฮฺตะอาลาเราเห็นนี้ด้วยตา ถ้าเกิดว่าตาบอดจะวันนั้นก็จบมากันอันนี้เพราะว่าเรานี่ใช้ตาในการมองเห็นบางทีเรามีตาแล้วแต่เรามองไม่เห็นมีตาแล้วเวลามืดนั้นก็เราก็เลยไม่เห็นแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มองเห็นหมดไม่ว่าจะในที่มืดในที่แจ้งในที่ลับซอฮิรบาตินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นหมดเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เห็นด้วยตาไม่ได้เล่ด้วยตาไม่เหมือนเราdengan basar dilihatnya lagi didengarnya ไม่ว่าจะเห็นไม่ว่าจะเป็นการได้ยินสักเลียนยังเมาอยู่ได้ในบรรดาของที่มีทั้งหมดแสดงว่าสิฟัตการเห็นสิฟัตการได้ยินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันไปตะโลในของที่เมาอยู่ได้ของที่มีในของที่ไม่มีล่ะสิฟัตซาเมสิฟัตบาซอดเนี่ยมันไม่ตะโลมันไม่ไปเกี่ยวข้องไม่ไปเกี่ยวข้อง dan mutakallimun berkata-kata dengan kalam Allah อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนี่ยมุตะกัลลิมุนเป็นผู้ที่บัรกะตอกะตอทรงพูดแต่
แต่ว่าพูดนี่dengan kalamnya kalam Allah ด้วย sifat kalam ของ Allah เอาหลักฐานจากไหนอัลลอฮ์ทรงพูดล่ะว่ากัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาใช่ในกุรอานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพูดกับนบีมูซาการพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับนบีมูซานั้นเราเนี่ยได้นึกว่าเหมือนเราเนี่ยได้นึกว่ามันเป็นอักษรเราอย่าได้นึกว่ามันมาเป็นเสียงเราอย่าได้นึกว่ามันเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนี้เป็นเช่นนู้นไม่ใช่จะสิ่งที่เราคิดการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดกับนบีมูซาไม่ได้พูดไปเป็นตัวอักษรไม่ได้ไปพูดไปเป็นคำพูดไม่ได้พูดไปเป็นเสียงพอเราได้ยินว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพูดกับนบีมูซาจินตนาการของเราความคิดของเราพูดก็คือเล่งก็คือออกเป็นเสียงเล่งก็คือเล่งโดยปากมันไม่ใช่นะสรุปว่าของที่เราคิดทั้งหมดเนี่ยการพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับนบีมูซาพูดเช่นไรนี่วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้แต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพูดนี่โดยกาลัมซิฟัตกาลัมของอัลลอฮฺตะอาลายังกอดีมุนนี่คือมันเป็นผู้ที่ว่ากอดิมนี่คือมีมาตั้งแต่เดิมลาบิดายะตันไม่มีจุดเริ่มต้นก็เรื่องกอดีมุนนี่เรามีจุดเริ่มต้นเรานี่หมาของเราเริ่มตั้งเรื่องตั้งตองตั้งแต่วันที่1 สิงหาไปเกิดในเดือนนั้นนับไป9 เดือนเราเกิดอันคือวันที่เราเริ่มมีชีวิตเริ่มมีชีวิตตั้งแต่มาเราเริ่มโตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่ชีวิตนายหลังจาก4 เดือนใส่รูห์นายใส่วิญญาณนายนั่นคือการเริ่มมีของเราจุดเริ่มต้นในการมีของเราแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่กอดีมุนนี่แปลว่าเดิมลาบิดายะตันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่รู้ว่าเริ่มต้นตรงไหนเหมือนที่บอกว่าเราใช้จินตนาการเนี่ยคิดไปไอ้สุดในเรื่องการเริ่มมีของอัลลอฮฺตะอาลาเราใช้จินตนาการความคิดของเรานี่เราคิดไปได้แค่นี้เราคิดไปเลยปล่อยไปเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เริ่มมีเมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อนู้คิดไปจุดปดจุดแล้วปั๊บจบแต่นั้นแสดงว่าไม่ใช่อยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันไม่มีจุดตรงนั้นมัน5 จุดเริ่มต้นไม่ได้ในการมีของอัลลอฮฺตะอาลากอดีมุนนี่ความหมายว่ากอดีมุนมัจลาฮีอุเลอัลลอฮ์ bagi สักลาฮาวาดิสและก็อัลลอฮ์นี่ทรงแตกต่างไม่เหมือนใครกับบรรดาของไม่ทั้งหมดเนี่ยไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนไม่เหมือนกับบรรดาของไม่ทั้งหมดของที่พึงถูกสร้างทั้งหมดฮาวาดิสนะอย่างบาฮรูไม่เหมือนฉะนั้นไม่เหมือนเนี่ยมัจลาฮีเนี่ยปะดอนี่ก็ได้ตะโลไปติมัจลาฮีนี่pada zatnya zat Allah ใน zat ของ Allah Taala ก็ไม่เหมือนdan sifatnya sifat Allah dan af'alnya af'al Allah sifat ของ Allah Taala ก็ไม่เหมือนการกระทำทั้งหมด segala perbuatan ไม่เหมือนกับบรรดาของไม่สักสิ่งของที่เพิ่งสร้างไม้เนี่ยจะมีสิฟัตปนันปณีปนูมีzatหน้าตาปนูปณีปนันปนูการกระทำปนันปณีปนูของที่สร้างไม้ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เหมือนใครกับการกระทำของอัลลอฮ์ไม่เหมือนใครกับสิฟัตของอัลลอฮ์ไม่เหมือนใครกับzatของอัลลอฮ์ตะอาลาสักสิ่งtidak ada baginya bagi Allah lawannya dan tidak bandingnya tidak ada baginya bagi Allah lawannya leka Allah Subhanahu wa taala เนี่ยไม่ก็เรียกว่าmustahil mustahil lawannya tidak ada นี่หมายถึงว่า mustahil ไม่มีmustahil baginya bagi Allah lawannya sifat lawan นั้นเป็นสิฟัตที่ว่าmustahil ไม่มีสำหรับอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala สิฟัต mustahil ก็เรียกlawannya lawan pada zat pada sifat pada af'al ฉะนั้นของlawan นี่ของ mustahil เนี่ย tidak ada ไม่มีสำหรับอัลลอฮฺ taala tidak ada baginya bagi Allah lawannya คือสิฟัต mustahil เราพยายามเราดอเบียดไปมั่งนะเวลาเราไปทำความเข้าใจเองเนี่ยบางทีอาจจะพลาดไปลาวันตรงนี้ก็คือมุสตาฮินสิฟัตมุสตาฮินนะก็มุสตาฮินกับอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีtidak ada baginya bagi Allah
dan tidak bandingnyaและก็ไม่มีคู่เปรียบไม่มีคู่เคียงคู่เปรียบเทียบมันtidak banding ก็คือสิ่งที่มาค่อยมาโยกเคียงคู่ค่อยมาโยให้การช่วยเหลือค่อยมาเป็นสิ่งที่ว่าเอามาเปรียบเทียบใกล้อันนี้ไม่มีสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยbandingเรานี่ยกตัวอย่างง่ายๆนี่คู่เปรียบมั้ยเนี่ยเวลาคู่มวยนี่มีคู่เปรียบมวยนั้นมวยชกทุกเวทีนั้นก็เปรียบก่อนนั่นน่ะก็เปรียบก่อนร่างต่างกันไหมน้ำหนักต่างกันไหมอายุก็ไม่เกี่ยวผิวไม่เกี่ยวเล่นน้ำหนักนี่สูงยาวอะไรก็เรียกไม่เกี่ยวไก่ตัวไก่เตี้ยไก่อ้วนไก่ป้อมไม่เกี่ยวเอามาเปรียบกันแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ไม่มีเช่นนั้นไม่มีสักอย่างกูเปรียบในทุกสิ่งทุกอย่างผู้ที่มาก้อยช่วยเหลือก้อยมาให้การสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสำหรับอัลลอฮฺตะอาลาtidak banding dan tidak menduai pada keesaan Allah และก็ไม่มีสอง tidak mendua แปลว่า tidak berbilang-bilang pada keesaan Allah Taala ในความเป็นหนึ่งในความหนึ่งเดียวของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เนี่ย tidak menduai แปลว่า tidak ta'addud tidak berbilang ไม่มีจำนวนในความหนึ่งเดียวของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นี่ไม่มีสองไม่มีจำนวน pada zatnya dan sifatnya ในzat ของอัลลอฮฺ Taala ก็ไม่มีจำนวนในสิฟัตของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ก็ไม่มีจำนวนไม่มีจำนวน dan tidak menerima suku-sukukan pada zatnya zat Allah และก็ zat Allah Taala นี่คือไม่รับการแบ่งแยกsuku นี่คือการแบ่งแยกเป็นชิ้นส่วนนั่นการแบ่งแยกเป็นชิ้นส่วนนั่น tidak menerima suku-sukukan pada zatnya zat Allah zat Allah Subhanahu wa Taala นี่ไม่สามารถที่จะแยกแบ่งแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนได้ไม่สามารถที่จะแบ่งได้มัน tidak menerima juzu ไม่สามารถที่จะแบ่งเป็นjuzuชิ้นส่วนได้ dan tidak dua และก็ไม่มีสองไม่มีจำนวนไม่มีdua pada segala sifatnya ในบรรดาสิฟัตต่างๆของอัลลอฮฺตะอาลา dan bersifat dengan segala sifat kamalat และก็ bersifat Allah Subhanahu wa Taala นี้ dengan segala sifat kamalat ด้วยบรรดาสิฟัต kamalat สิฟัต kamalat สำหรับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เนี่ยเป็นสิฟัตที่ว่าก็เรียกว่าเป็นสิฟัตที่ว่าความสมบูรณ์กามาลาติความสมบูรณ์ที่มีที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นั้นไม่มีข้อบกพร่องไม่สามารถที่จะเติมเต็มก็ไปได้แล้วอีลดก็ไม่ได้แล้วอีเพิ่มก็ไม่ได้แล้วนั่นก็เรียกว่าสิฟัตกามาลาตที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นะฉะนั้นในสิฟัตกามาลาตของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เลยเราไม่สามารถที่จะจดบันทึกไม่สามารถที่จะขยายความไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมดในสิฟัตกามาลาตของอัลลอฮ์นั่นนะในสิฟัตความสมบูรณ์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าอะไรล่ะกุลลาวกานัลบะฮรุมิดาดัลลิกะลิมาติร็อบบีลานะฟิดัลบะฮรุกับลาอันตันฟะดะกะลิมาตุร็อบบีอายะนั้นเลยกุลจงประกาศเถิดโอ้มุฮัมมัดอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าโลกานันบะฮรูถ้าหากว่าน้ำทะเลเนี่ยมีด้าดันมันเป็นน้ำมึกลิกาลิมาติร็อบบีเพื่อที่จะไปจดบันทึกกาลัมดำรัสของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นั้นน่าอ้างว่าน้ำทะเลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นน้ำมึกก็เรียกโลกานันบะฮรูมีด้าดันอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala บอกว่ากุลจงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดโลกานันบะฮรูหากว่าน้ำทะเลทั้งหมดเนี่ยมีด้าดันเป็นน้ำมึกเพื่อที่จะไปจดกะลิมะห์คำดำรัสของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ทั้งหมดเลยนั้นละนาฟิดันบะฮรูแน่นอนน้ำทะเลนี้จะเหือดแห้งหมด
ก็บาลาอันจังฟาดากาลิมาตุรับบีก่อนที่จะไปบันทึกอำรัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เนี่ยน้ำทะเลแห้งมัดเหือดเองก็ยังบันทึกไม่พอนี่วะลาจินาบิมิสลิฮิมาดาดาถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มก็ไปอีกกี่เท่าก็ตามน้ำทะเลนะเพิ่มก็ไปอีกเท่าเพื่อที่จะเอามาจดบันทึกอำรัดของอัลลอฮฺมัดไปแล้วเพิ่มก็ไปแล้วเอามาจดอำรัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มไปสักกี่เท่าก็ไม่สามารถที่จะพอไม่สามารถที่จะจดบันทึกหมดในดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันความหมายนั้น อายะนั้นนะลากานันบะฮรุมิดาดัลลิกะลิมาติร็อบบีtidak ada bagi Allah dapat dihengokan kesudahannya ไม่สามารถที่จะเฮงอกำหนดขอบเขตจุดสิ้นสุดkesudahanในความสุดในความkesudahanของอัลลอฮฺตะอาลาได้ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ tidak diengok itu dia dan maha suci ia Allah Ta'ala daripada kekurangan lagi amat kaya daripada tiap-tiap yang lain และก็อัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นี่เป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์อย่างมหาสุจีนี่เป็นผู้ที่ทรงบริสุทธิ์ daripada kekurangan จากบรรดาข้อบกพร่องทั้งหมดทั้งมวลเราล่ะเราเนี่ยเราจะหาความสมบูรณ์แบบเนี่ยสักสิ่งสักอย่างเนี่ยต้องหากันแล้วต้องหากันเหล่าในคนคนหนึ่งเนี่ยในมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยห้าข้อที่ดีนั้นมันห้าอยากเสียเหลือเกินมีแต่กะกุรังนั้นมีแต่ความบกพร่องเพราะเราเป็นผู้ที่ดอเอฟเราไม่สามารถที่จะมีความสามารถใดๆทั้งสิ้นยกเว้นต้องการด้วยการให้ด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ตะอาลานี่มหาสุจีจากกะกุรังนั้นจากความบกพร่องทั้งหมดสร้างสิ่งใดสิ่งไหนเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าฮากีมุนฮากีมอาลีมุลฮากีมเป็นผู้ที่รอบรู้เป็นผู้ที่ฮากีมมาโนฮากีมนี่คือวัดอุชัยฟีมะฮัลลิฮิวางสิ่งใดสร้างสิ่งใดเนี่ยจะถ้าไม่ตรงจุดทั้งหมดไม่มีทางที่จะผิดพลาดอันก็เรียกว่ามาโนฮากีมไม่มีความบกพร่อง lagi amat kaya daripada tiap-tiap yang lain และก็เป็นผู้ที่ว่ารวยร่ำรวยไม่มีการพึงพิงจากสิ่งอื่นใดทั้งหมดว่าไม่ว่ากายอ daripada tiap-tiap yang lainนี่ tidak berhajat kepada yang lain ไม่พึงพากับสิ่งอื่นใดทั้งหมดอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เป็นผู้ที่ร่ำรวยความไม่ว่าร่ำรวยของอัลลอฮ์เนี่ยไม่พึงพิงพึงพากับสิ่งใดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้องพึงพากับอัลลอฮ์ Subhanahu wa Ta'ala นั่นความไม่ว่ารวยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องพึงพากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาไม่พึงพาสิ่งใดเราล่ะเรานี้ต้องพึงพากับอัลลอฮ์ Subhanahu wa Ta'ala ทั้งหมดเราต้องพึงพากับอัลลอฮ์ตะอาลาคนอื่นมาพึงพากับเราได้ไหมล่ะไม่ได้เราไม่มีความสามารถเราไม่มีความสามารถใดๆแต่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลานี่คือ tidak berhajat kepada yang lain karena wajib ia Allah bersifat dengan sifat kamaliyaan เพราะว่าวาญิบia Allah Ta'ala ni wajib bersifat dengan sifat kamaliyaan มีสิฟัตดำรงกุลลักษณะของสิฟัตกามาลิยอันสิฟัตที่มีเกียรติยิ่งmana karena wajib ni yakni wajib atas mukallaf ni i'tiqad wajib atas mukallaf i'tiqad wajib bun mukallaf niคนมุกัลลัฟนี่ต้องอิอติกอดว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่bersifat dengan sifat kamaliyaan dan maha suci ia Allah daripada segala sifat kekurangan และก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ผุดพองปราศจากสิฟัตkekuranganสิฟัตที่มีความบกพร่องทั้งหมดนั้นอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีdan ialah yang dikano oleh tiap-tiap barang yang lain kepada Allah และก็ได้สุขทุกสิ่งอื่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอื่นนั้นบารกาโนต้องพึงพากับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala สักกะลาเมายูดาในบรรดากล้องเมายูดากล้องที่มีทั้งหมดนั้น
ต้องพึ่งพากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทุกอย่างอะไรต่อไปนี่ก็เริ่มการล่ำไหมตรงนี้นะเริ่มการล่ำไหมdan tiap-tiap barang yang terlintas pada hati seorang dan tiap-tiap yang dapat dipikir atau yang dapat dirupakan pada hati seorang tentang kalam diaไม่เข้าใจ dan tiap-tiap barang yang terlintas pada hati ini หรือไม่เลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า terlintas มันเกิดขึ้นมาในหัวใจของเราของบุคคลคนหนึ่ง pada hati seorang ของที่เรานึกคิด barang yang terlintas นี่แปลว่าของที่เราเศร้าว่าจะเป็นปันนันว่าจะเป็นปันนีว่าจะเป็นปันนูเราเลยนะในทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเราสร้างขึ้นมาในใจนึกคิดขึ้นมาในใจ dan tiap-tiap yang dapat dipikir ของที่เรามีการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีการพิจารณาโดยสติปัญญาของเรานั้นatau yang dapat dirupakan pada hati seorang หรือว่าของที่เรานึกมโนภาพมโนดิรูปอนี่เราทำรูปเรามโนภาพดิรูปอนี่ความหมายว่าดิรูปอนี่เรามโนภาพว่าน่าจะเป็นปันนันน่าจะเป็นปันนีน่าจะเป็นปันนูฉะนั้นทั้งหมดนั้นของที่เรานึกคิดสร้างในใจของที่เรามีการพิจารณาตรึกตรองแล้วว่าน่าจะเป็นปันนันน่าจะเป็นปันนีแล้วของที่เรามีการวาดรูปก็เรียกมโนภาพว่าน่าจะเป็นปันนันน่าจะเป็นปันนีน่าจะเป็นปันนูทั้งหมดนั้นนี่ก็ได้maka Tuhan kita itu menjelahi daripada yang demikian itu Allah Subhanahu wa taala Tuhanของเรานั้นmenjelahi ไม่เหมือนแตกต่าง daripada yang demikian itu จากสิ่งต่างๆนั้นทั้งหมด yakni Tuhan kita itu menjelahi akan tiap-tiap barang yang terlintas pada hati seorang Allah Taala Tuhan ของเราเนี่ยพระเจ้าของเรานี่menjelahi แตกต่างakan tiap-tiap barang yang terlintas pada hati seorang ของที่เรานึกคิดซ่าๆในใจนั้นอาจจะไม่เหมือนไม่ว่าเราจะคิดไปในทางไหนไม่เหมือน ไม่ตรงจักเปล่านึงไม่มีทางที่จะตรงด้วย dan menjelahi akan tiap-tiap yang dapat dipikir และก็จะไม่เหมือนแตกต่างแล้วในทุกๆสิ่งที่เรามีการพิจารณาเรามาประชุมกันทั้งหมดเลยนักวิชาการทั้งหมดคนที่มีความรู้ทั้งหมดในนาอาลัมนี้ทั้งหมดเลยมาประชุมใจความคิดกันระดมความคิดกันว่าน่าจะเป็นปันนันน่าจะเป็นปันนีน่าจะเป็นปันนูพิสูจน์กันให้ทุกทางถึงขนาดนั้นก็ไม่เหมือนสิ่งที่เขาคิดกันมาทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาตัวyang dapat dirupakan pada hati seorang ไอ้นี่ก็เรียกมันไปได้ไกลของที่ยังดิรูปอของที่เราทำการวาดรูปขึ้นในใจของที่เราทำการมโนภาพขึ้นในใจเราสามารถที่จะมโนภาพได้ทั้งหมดแบบไหนก็ได้อาจจะกลายกับสิ่งนั้นที่เราเคยพบหรือว่าของที่เราไม่เคยพบอาจจะหน้าตาแบบบูดๆเบียวๆอาจจะมีฟันเซ่ใหญ่ๆอาจจะตาดวงใหญ่ๆหรือว่าอาจจะมีหางใหญ่ๆมาโดยสาเหตุนี้หลายคนที่ว่าลักอากีดะห์ก็ไม่แหมนตรงนี้ไม่จับตรงนี้นี่ในวันก่อนวันกิยามะฮ์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่งดัจญาลมากันนี่ส่งมาตรวจสอบความอีหมันของเราเนี่ยเรานี่อัลฮัมดุลิลละห์นะอัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีโอกาสได้รำเรียนฉะนั้นความอีหมันของเราลักอากีดะห์ของเราตรงนี้ไปช่วยเราตรงนู้นใช่ละที่แรงปานนี้ดัจญาลที่มันมาเนี่ยมันสามารถอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสามารถกับมันทุกสิ่งจุดจะเห็นพระมหาสัวในสวรรค์จุดจะเห็นพี่น้องของชูในนรกชูต้องการไอ้ไรเกิดขึ้นมาเห็นสวรรค์เห็นนรกนี่สวรรค์อยู่มือขวานรกอยู่มือซ้ายเลยมันบอกไอ้ได้ทุกอย่างใครมั่งอยู่สวรรค์ใครมั่งอยู่นรกมาละมาสวรรค์กับฉันเนี่ยนี่สวรรค์นี่ฉันถืออยู่นี่กูถืออยู่นี่ฉันนี่คือพระเจ้าคืออัลลอฮ์นี่สวรรค์นี่ถืออยู่นี่นี่นรกถืออยู่นี่ลืมไปซะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันไม่เหมือนที่เราจินตนาการไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างไม่มีสถานที่ลืมไปซะเพราะอำนาจของมันในขณะนั้นมันสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นทำไม่ได้สิ่งเดียวก็คือหล่อล่วงคนที่มีอากีดะห์ที่ถูกต้องมีหลักศรัทธาที่ถูกต้องทำไม่ได้ดัจญาลทำไม่ได้ โดยสาเหตุนี้แต่เราต้องย้ำเราต้องแรงเราต้องพูดกัน
maka tidak ia Allah Subhanahu wa taala menyamoyi dengan sewaktu Allah Taala จะไม่เหมือนใครmenyamoyi แปลว่าไม่เหมือนใครไม่เสมอเหมือน dengan sewaktu จากบรรดากองทุกสร้างทั้งหมด dan tidak dapat diupamakan dengan sewaktu แล้วก็เราไปเปรียบเทียบโดยสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ล่ะไม่มีทางได้เพราะว่าซัตญอ dan segala sifatnya dan af'alnya ในซัตของอัลลอฮ์สิฟัตของอัลลอฮ์การกระทำของอัลลอฮ์ไม่เหมือน karena wajib menyalahi Allah Subhanahu wa taala bagi segala mumkinat เพราะว่าอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala นี่วาญิบต้องแตกต่างจากบรรดามุมกินาตของที่มีทั้งหมดเนี่ย sama ada pada zat atau sifat atau af'al ไม่ว่าจะเป็นในซัตของอัลลอฮ์สิฟัตของอัลลอฮ์หรือการกระทำของอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala ทั้งหมดนั้นไม่สามารถที่จะไปเหมือนวาญิบต้องแตกต่างโดยสิ้นเชิงไม่มีทางที่จะเหมือนสักคนนะ semua qala dan maha suci Allah Taala itu daripada barataulan wallahu a'lam. Dosa ini lahที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะอบูบักรอัสซิดดีกแกตัดสินไปเลยของแกนะอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าอัลอาจซุอันดารกินอิดรากุนแกแรงสั้นๆแกว่าอัลอาจซุอันดารกินอิดรากุนการที่เราไม่มีความสามารถในการที่จะไปถึงกับจุดนั้นไปลวงรู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นแบบไหนมีหน้าตาปันปือสัตว์ของอัลลอฮฺตะอาลาเป็นแบบไหนไรปันปือตรงนั้นอันอาจซูแปลว่าเราอ่อนแอไม่มีความสามารถลำมะภาษามลายูแปลว่าไม่มีความสามารถที่จะไปเข้าถึงในจุดนั้นอันอาจซูลำมะไม่มีความสามารถนั่นแหละอิดรอกุนนั่นแหละคือเรารู้เราสามารถที่จะเข้าถึงแล้วในการรู้จักอัลลอฮ์ไอ้คนที่อ่อนแอนั่นแต่ไอ้คนที่บอกว่ามันรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าตาปานนั้นปานนู้นปานนี้ไอ้นั่นแล้วก็เรียกว่าคนไม่รู้จักวันอียาซุบิลละไอ้คนที่ว่าวัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้อันนี้คนรู้คนเข้าถึงอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วนี่อบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุแกกล่าวสั้นๆไว้ปานนั้นBismillahirrahmanirrahim. Wa an Yazid bin Aswad annahu shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salat as-subhi. Ini hadis diriwayat daripada Yazid bin Aswad annahu shalla bahwasanya sama yang ia Yazid ma'a Rasulillah serta Rasulullahมีอยู่ครั้งหนึ่งยาซีดเนี่ยได้สมัยยังพร้อมกับรอซูลุลลอฮ์สมัยยังไรล่ะศอลาตัสซุบฮีakanสมัยยังซุบฮ์ยาซีดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้สมัยยังครั้งหนึ่งพร้อมกับรอซูลุลลอฮ์ได้สมัยยังซุบฮ์พร้อมกับรอซูลุลลอฮ์กวางอดีตกิซอมีอยู่ครั้งหนึ่งยาซีดได้มายังซุบฮ์พร้อมกับรอซูลุลลอฮ์falamma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tatkala selesai sembahyang mana falamma shalla yakni falamma faragha min salatihi maka tatkala selesai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada sembahyangnya beliauในขณะที่รอซูลุลลอฮ์ทำsembahyangเสร็จนั้นไม่ใช่ว่าตรงนี้แปลว่าฟัลลัมมาศอลลาไม่ใช่ว่าในขณะที่รอซูลุลลอฮ์กำลังsembahyangไม่ใช่แบบนั้นนะหนังสืออะไรดีแปลว่าฟัลลัมมาศอลลาเนี่ยฟัลลัมมาฟารอกอมินศอลาติฮิในขณะที่รอซูลุลลอฮ์sembahyangเสร็จแล้วนั้นsembahyangซุบฮ์นั้นอิซฮุวะบิรจุลัยนีtiba-tiba ia Rasulullah berjumpa mana izhuwa ni izahuwa tiba-tiba berjumpa ia Rasulullahบังเอิญว่า Rasulullah นี่ไปพบกับใครล่ะบิรจุลัยนีdengan dua seorang laki-laki พบกับผู้ชาย2คนพอsembahyangเสร็จ
ซึ่งผู้ชายสองคนนี้นี่sifat lam yusalliya yang tidak sembahyang oleh keduanya rajulaini ซึ่งผู้ชายสองคนนี้นี่ไม่ได้สมัยังพร้อมโดยรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้สมัยัง พร้อมยามอ้อนนั่นพร้อมยุมอ้อนนั่นไม่ได้สมัยัง ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นฟาดาบิฮิมา maka menyeru ia Rasulullah bihima dengan keduanya dengan rajulai หลังจากนั้นรอซูลุลลอฮ์ก็เลยเรียกผู้ชายสองคนนี้มาพอสมัยยังเสร็จแล้วนั่นฟาจีอะบิฮิมา maka didatangkan dengan keduanya dengan rajulai หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ถูกนำถูกพาตัวมาหารอซูลุลลอฮ์หลังจากนั้นผู้ชายสองคนนี้ถูกพาตัวมาหารอซูลุลลอฮ์เนี่ยtarugudu fasailuhuma gementarlah oleh segala daging keduanya rajulaini มาในสภาพที่ว่ามาเนื้อสั้นมาเลยโดยความตกใจโดยความกลัวว่าต้องมีความผิดสักอย่างแน่รอซูลุลลอฮ์สั่งให้คนป้ามารอซูลุลลอฮ์มาพบรอซูลุลลอฮ์เนี่ยมาแบบมโนตารุกูดูนี่มาแบบตัวสั้นมาแบบเนื้อเต็นมากลัวด้วยความกังวลนะฉะนั้นเมื่อมาถึงรอซูลุลลอฮ์ปั๊บฟะกอลละฮูมา maka berkata ia Rasulullah lahuma bagi keduanya bagi rajulai หลังจากนั้นรอซูลุลลอฮ์ก็เลยกล่าวกับผู้ชายสองคนนี้ว่ามาmana'akuma an tusalliya ma'ana apa ma ni apa barang yang mana'akuma yang menegah ia ma akan kedua kamu airai ที่ห้ามสู้สองคนนี้อันตุศลียะมะอานะ akan bahawa samayang kedua kamu akan bahawa samayang keduanya kedua rajulain ในการที่จะสู้สองคนนี้มาสมัยังมาอานะสระต่อกามิงพร้อมๆกับพวกเรานี่ไอ้ไรที่ขัดขวางพวกสู้นี่อุปสรรคอะไรสู้สองคนนี่ใส่ไม่มาสมัยังพร้อมๆกับเรารอซูลุลลอฮ์ว่าQala berkata keduanya rajulaini ผู้ชายสองคนนั้นเลยกล่าวตอบกับรอซูลุลลอฮ์ว่า qad sallaina fi rihalina sesungguhnya telah sembahyang oleh kami เราเนี่ยยา Rasulullah เรานี่ได้sembahyangแล้วsembahyang ni fi rihalina pada tempat kediaman kami sembahyang tibaแล้วยา Rasulullah ยา Rasulullah เราเนี่ยเราได้sembahyangเสร็จแล้วsembahyang tibaแล้วตอบกับรอซูลุลลอฮ์เช่นนั้นก็ล่ะ berkata ia Rasulullah เลยกล่าวว่า fala taf'ala maka jangan perbuatlah oleh kedua kamu ทั้งสองคนอย่าทำพนันทั้งสองอย่าทำพนันรอซูลุลลอฮ์ว่า iza sallaituma apabila telah sembahyanglah oleh kedua kamu ต่อไปอย่าทำพนันนี่รอซูลุลลอฮ์ว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดท่านสองคนได้สมัยังเสร็จแล้วฟิริฮาลิกุมาpada tempat kediaman kedua kamu ในบ้านของพวกท่านสมมติว่าท่านสองคนได้สมัยังเสร็จแล้วที่บ้านแต่ว่าซุมมาอัตรักตุมัลอิมามะ kemudian mendapatlah oleh kedua kamu al imama akan imam หลังจากนั้นเราไปพบจุมอะห์ที่เขากำลังสมัยังอยู่มีอิหมัมมะมุมกันอยู่จุมอะห์ใหญ่ๆนั่นเขากำลังทำสมัยังอยู่เราสมัยังเสร็จแล้วฉะนั้นวะลัมยุศลลีวัลฮันtidak sudah samayanวันฮันtidak selesai samayan ia imam ในสภาพที่เขายังสมัยังอยู่เลยหมายถึงวะลัมยุศลลียังสมัยังไม่เสร็จทีหมายถึงวะลัมยุศลลีนี่ในขณะที่เขายังทำสมัยังไม่เสร็จทีจุมอะห์นั้นที่กำลังสมัยังบารจุมอะห์อยู่นั้นฉะนั้นรอซูลุลลอฮ์บอกว่าฟาซัลลิยะมะอะฮู maka hendak sembahyanglah oleh keduanya rajulai ma'ahu ma'al imam ไอ้ท่านทั้งสองเนี่ยได้ไปสมัยังสักทีก่อนพร้อมด้วยกับอิหมัมนะเราสมัยังแล้วนี่เราไปมียุบปอบยุบอ๋อที่มายังกลุ่มใหญ่ๆนะไอ้ท่านทั้งสองนี่ไปสมัยังสักทีก่อนพร้อมด้วยยุบอ๋อกลุ่มนั้นมายังยุบอ๋อนั่น
ฟาอินนัสศอลาห์แต่จริงสมัยนั้นสมัยที่เราไปทำทีหลังนั้นมโนศอลาห์ตรงนี้นี่คืออัสศอลาห์มะอัลอิมามนั้นเพราะว่าแต่จริงสมัยที่เราไปทำพร้อมด้วยกับยุมอะห์นั้นมายังยุมอะห์กับกลุ่มใหญ่นั้นlakuma bagi kedua kamu nafilatun yakni salatun nafilatun เพราะว่าเราจะได้สมัยสุนัตอีกที่หนึ่งในการที่ไปทำรวมไปทำอีกที่หนึ่งพร้อมด้วยกับยุมอะห์นั้นที่เขากำลังเป็นอิหมัมมะมุมกลุ่มใหญ่อยู่นั่นเราจะได้ผลบุญการสมัยสุนัตอีกที่หนึ่งตรงนั้นอย่ารัสซูลุลลอฮ์สอนให้เราว่าไปอย่าไปยบอยู่เลยแต่เห็นก็สมัยกลุ่มใหญ่เรามายังแล้วกันมาซ้ำสักที่ก่อนก็ได้ปานนั้นแล้วนะเนี่ยไปหนังโง่อยู่กลางมัสยิดเรื่องบอลเรื่องแมนยูอยู่ปานนั้นแล้วรัสซูลุลลอฮ์สอนปานนั้นรอวาฮูอะห์มัดวัลลัฟซูละฮูลิอะห์มัดรายงานโดยอะห์มัดและกะลาฟายเนี่ยลาฟายหะดีษนี้ละฮูbagiอะห์มัดวัสซาลาซะตุและก็3คนและข้างหน้าด้วยแล้วนะเคยบางกี่คนwa sahhahu dan mensahihkan ini hadis oleh Ibnu Hibban wa Tirmizi และก็ตั้ง Ibnu Hibban และก็ Tirmizi รอวี2คนนี้อุกุมฟัตวาว่าhadisนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮุนซอฮีฮ์นะเราสามารถที่จะเอามาอ้างอิงเป็นหลักฐานได้ใจการได้เลยแล้วก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ซุมมะกอลาوعن أبي هريرة رضي الله عنه والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح لنا فتوح العارفين ووسع أرزاقنا ونور قلوبنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد للهผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อยได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุงสนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้ว81รับทำมีดการเกษตรทุกชนิดตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงสนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมาโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา81เท่านั้นร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราชร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดร้านอยู่ตรงถนนนิพัฒน์สงเคราะห์5สาขาที่2ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิวโทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคาร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา